วัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มดิสนีย์หมู่เรียน 57/6 จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับดาวเทียม Quick Bird เป็นดาวเทียมเชิงพาณิชย์ของสหรัฐอเมริกา โดยบริษัทดิจิตอลโคบีส่งขึ้นสู่วงโคจรเมื่อวันที่ 18 ตุลา พ. ศ. 2544 ณ ฐานทัพอากาศแวนเดนเบิร์ก รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกาลักษณะดาวเทียม น้ำหนัก 1,018 กิโลกรัม อายุการทำงานที่คาดหมายคือ 5 ปี ลักษณะการโคจร เป็นการโคจรแบบสัมพันธ์กับดวงอาทิตย์ โดยผ่านขั้วโลก เอียงทำมุมกับแกนโลก 98 องศา โดยความสูงของการโคจรคือ 450 กิโลเมตร เวลาในการโคจรรอบโลก 1 รอบ เท่ากับ 93.4 นาที จำนวนรอบของการโคจรใน 1 วัน ทั้งหมด 14.5 รอบ ระบบบันทึกข้อมูลของดาวเทียม Quick Bird มีอยู่ 2 ระบบคือ ระบบบันทึกข้อมูลแบบแผ่นโครมาติก จะได้ภาพขาวดำ โดยความละเอียดของภาพคือ 0.6 เมตร และระบบบันทึกข้อมูลรับรู้แบบรายช่วงคลื่น จะได้ภาพสี โดยจะมีความละเอียดของภาพคือ 2.4 เมตร โดยการบันทึกข้อมูลแบบแผ่นโครมาติก คือรูปที่ 1 บวกกับภาพที่ 2 คือระบบบันทึกข้อมูลรับรู้แบบรายช่วงคลื่น จะได้ข้อมูลภาพของรูปที่ 3ประโยชน์ของดาวเทียม Quick Bird นะคะ ใช้ตรวจสอบลักษณะน้ำชายฝั่ง ใช้สำรวจสิ่งก่อสร้างต่างๆ ใช้สำรวจเส้นทางโทรคมนาคม และจำแนกชนิดของพืชค่ะ และภาพทางด้านขวามือนะคะ คือภาพถ่ายจากดาวเทียม Quick Bird ภาพซ้ายคือภาพก่อนเกิดสึนามิ ภาพทางด้านขวาคือภาพหลังเกิดสึนามิค่ะและวันนี้นะคะพวกเรากลุ่มดิสนีย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ